ขนมยังเกาะมักกุมโอ้ขนมมักกุมโบราณอย่างใช้เต่าทานอยู่จ้ะนี่ปานสิบก้อนอันนี้แป้งจ้ะมีไซส์เห็ดจักมะพร้าวส้มมันนะคะแก้วอันนี้ทอดสุกแล้วเด้อจ้า